เบ็ดพอครับเฮ้ยครับบานเบ็ดคอครับแรงครับใช้ใบเคาะเสียงแรงเลยใส่หน่วยครับบาสเบสKingFrogนะครับเหยื่อเพิ่งเบิกมาถึงวันนี้เลยครับถึงแล้วก็จัดเลยนะครับโลไซส์สวยครับโลเกลื่อนกระเสียวนะครับนี่ก็จะอยู่ประมาณ 3-4 โลได้ครับไซส์สวยบาสเบสKingFrogสีส้มนะครับบาสเบสสีส้มครับสีย้ำๆเลยครับลมแรงครับวันนี้ค่อนข้างกัดยากแน่นอนโอเคครับเกลื่อนกระเสียวก็ยังพอมีตัวนะครับโอเคครับถ่ายรูปครับ